พูดถึงประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะนอกจากวิกฤตที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหลายฝ่ายพยายามที่จะหาทางในการพูดคุยหรือว่าเจรจากับทางรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะล่าสุดนี้ผู้นำตุรกีอย่างผู้นำเรซิฟ ทายิป เอร์โดกันเนี่ยก็มีการกล่าวสุนทรพจน์บางช่วงบางตอนเนี่ยบอกว่าณตอนนี้เองตุรกีเนี่ยจะทำหน้าที่ในการฟื้นฟูข้อส่งออกเรื่องของการส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีทั้งตุรกีแล้วก็สหประชาชาติเนี่ยเป็นคนกลางหลังจากที่มีการพยายามพูดคุยกันมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าแม้ว่าทางตุรกีเนี่ยจะมีการสนับสนุนอธิปไตยและก็บูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนแต่ก็มักจะบอกเสมอว่าแผนสันติภาพใดๆก็ตามที่ปราศจากรัสเซียคือไม่มีรัสเซียเนี่ยเข้ามาเป็นคู่เจรจาในการหารือด้วยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จขณะเดียวกันยังจะพยายามจะหาทางในการฟื้นฟูความปลอดภัยด้านการเดินเรือในทะเลดำนะคะแล้วก็รับประกันว่าการค้าธัญพืชนั้นจะสามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัยเชื่อว่าถ้ามีการเจรจามีการพูดคุยสันติภาพตรงนี้มันจะเป็นการหลีกเลี่ยงความซ้ำเติมความขัดแย้งในภูมิภาคที่เกิดขึ้นและอาจจะทำให้สถานการณ์ที่มันจะบานปลายไปสู่นาโต้นั้นยุติลงได้ด้วยค่ะครับก็คือฝั่งของผู้นำตุรกีนั้นก็พยายามที่จะปรามทุกฝ่ายนะครับว่าควรที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาและสิ่งสำคัญนั้นเนี่ยครับก็คือจะช่วยลดเนี่ยครับที่จะทำให้สงครามนั้นลุกลามบานปลายนะครับในขณะที่มีการรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสมาชิกของนาโต้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายประเทศนั้นออกมารับปากทางด้านยูเครนว่าจะมีการส่งเครื่องบินรบ F-16 เนี่ยครับจำนวน45 ลำให้กับกองทัพยูเครนแต่ถึงเวลานี้ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาให้คำมั่นสัญญาเอาไว้นั้นเนี่ยครับไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาตามที่กำหนดเอาไว้นะครับตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเนี่ยได้มีการเปิดโอกาสให้บรรดาชาติสมาชิกของนาโต้เนี่ยจัดหาเครื่องบิน F-16 ให้กับกองทัพยูเครนโดยที่เดนมาร์กเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์เบลเยียมก็ประกาศร่วมกันนะครับจะมีการส่งมอบเครื่องบินรบทั้งสิ้นเนี่ย45 ลำให้กับทางด้านกองทัพยูเครนอย่างไรก็ตามถึงตอนนี้เนี่ยก็บอกว่ามีเพียงเดนมาร์กเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะครับที่แถลงกรอบเวลาการส่งมอบเครื่องบินรบแก่ยูเครนโดยทางด้านเดนมาร์กบอกว่ายูเครนนั้นจะได้เครื่องบินรบ F-16 จำนวน6 ลำในปีนี้นะครับส่วนอีก13 ลำนะอีก13 ลำนั้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่าแม้ว่ายูเครนนั้นเนี่ยจะได้รับเครื่องบิน F-16 ตามคำมั่นสัญญาก็ตามแต่พวกเขานั้นยังมีจำนวนนักบินเนี่ยครับยังไม่เพียงพอต่อเครื่องบินเหล่านั้นนะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีนักบินของยูเครนเนี่ยเพียง12 คนเท่านั้นที่ได้มีการไปร่วมฝึกบินหรือว่าทำการบินด้วยเครื่องบิน F-16 และปัญหาใหญ่ของนักบินยูเครนก็คือว่าต้องไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษใหม่ทั้งหมดก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยคุณผู้ชมครับในช่วงต้นปี 2567 ที่ผ่านมาโฆษกกองทัพอากาศของยูเครนนั้นเคยออกมาบอกนะครับว่าคือถ้าได้เครื่องบินรบของตะวันตกมาเนี่ยก็ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่า1นักบินนั้นเนี่ยไม่มีความพร้อมไม่มีความสามารถในการที่จะนำเครื่องขึ้นบิน2เนี่ยครับปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งที่มีการรายงานข่าวนั่นก็คือว่าตอนนี้คือสภาพของสนามบินต่างๆคุณผู้ชมมันไม่สามารถที่จะนำเอาเครื่องบินรบเนี่ยขึ้นบินได้ต้องมีการซ่อมแซมครั้งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรองรับนะครับก็เช่นเดียวกับที่โฆษกกองทัพอากาศของยูเครนเคยออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของช่างเทคนิคคือเครื่องเมื่อมันขึ้นบินเนี่ยคุณผู้ชมมันจะต้องมีการซ่อมบำรุงตอนนี้นักบินยังไม่มีเลยแล้วช่างซ่อมบำรุงเครื่องเนี่ยจะเอามาจากไหนแล้วก็เวลานี้ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมพอกลับไปดูเนี่ยก็บอกว่าชาติสมาชิกนาโต้ที่รับปากรับคำว่าจะส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนนั้นดูเหมือนว่างานนี้ก็จะว่างเปล่ารับปากเอาไว้พอถึงเวลานั้นก็อาจจะไม่สามารถส่งได้ตามกำหนดเวลาที่เคยพูดคุยกันเอาไว้ครับจากกรณีเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะไปดูความคืบหน้านะคะการชิงตำแหน่งหรือว่าผู้นำของนาโต้กันหน่อยนะคะจากการที่มีการประกาศเนี่ยเรื่องของผู้นำแห่งโรมาเนียก็คือมาริบดีคลาวอิโลอาริสคนนี้มีการประกาศว่าตัวเองตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชิงตำแหน่งเลขาธิการนาโต้ซึ่งตัวเขาเองบอกว่าเขาเนี่ยรับตำแหน่งหรือว่าเป็นผู้นำมาเนี่ย2 วาระแล้วเข้าใจความท้าทายของตำแหน่งนี้รวมไปถึงเข้าใจความท้าทายของนาโต้และก็ของยุโรปเป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าไปพิจารณาบริบทด้านความปลอดภัยในปัจจุบัน
ตัวเขาเองก็เชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วที่โรมาเนียนั้นจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นขณะเดียวกันถ้าไปดูความพร้อมของทางการโรมาเนียเนี่ยบอกว่ามีการเพิ่มการใช้จ่ายทางทหารทุกปีนับตั้งแต่ตัวเขารับตำแหน่งในปี 2014 แล้วก็ปี 2022 ซึ่งโรมาเนียเนี่ยมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดของนาโตมาตลอดที่ว่าให้ประเทศสมาชิกนั้นมี GDP ใช้จ่ายในการป้องกันประเทศ 2% หรือว่ามากกว่านั้นเพราะถ้าเกิดไปดูเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงการคลังของโรมาเนียก็มีการประกาศว่าการใช้จ่ายทางการทหารของประเทศจะเพิ่มขึ้น 25% ในปีนี้ตัวเขาก็เลยมองว่าโรมาเนียนั้นพร้อมที่จะลงชิงตำแหน่งเลขาธิการนาโตขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะ3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีเนี่ยให้การสนับสนุนผู้นำเนเธอร์แลนด์โดยการที่มีการแนะนำแล้วก็มีการสนับสนุนว่าให้เขาเนี่ยลงชิงตำแหน่งเลขาธิการนาโตจะมีก็เพียงแต่ฮังการีเท่านั้นที่คัดค้านเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของผู้นำของเนเธอร์แลนด์เคยเรียกร้องให้ฮังการีนั้นถูกโดดเดี่ยวจากเรื่องของเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องของกฎหมายห้ามไม่ให้มีการเปิดเผยเนื้อหาเกี่ยวกับ LGBT ต่อผู้เยาว์ด้วยแต่ว่าการคัดเลือกเลขาธิการนาโตเนี่ยไม่ได้มีกระบวนการอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าแต่ละประเทศสมาชิกเขาจะมีการหารือกันเองเกี่ยวกับผู้สมัครจนได้ฉันทามติว่าจะเป็นใครก็มีการคาดการณ์ว่าการคัดเลือกเลขาธิการนาโตคนใหม่นี้น่าจะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมปีนี้ค่ะก็ดูเหมือนว่ามาร์ค รูเตอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์แต่ว่ากำลังจะพ้นจากตำแหน่งนะครับน่าจะได้รับการสนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นเลขาธิการนาโต้คนใหม่นะครับในขณะที่ล่าสุดนั้นหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียหรือว่า SVR นะครับได้มีการออกแถลงการผลการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองจนถึงปัจจุบันบ่งชี้ว่ารัฐบาลสหรัฐของประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมการแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างวันที่15ถึง17มีนาคมนี้โดยอาศัยการทำงานขององค์กรอิสระหรือว่า NGO นะครับแผนการดังกล่าวนั้นมีการให้ผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีโจมตีทางไซเบอร์ต่อระบบลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สัดส่วนจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้านกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ยังปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนั้นเชิญทางด้านลินเทซี่เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงมอสโกเข้าพบนะครับเพื่อหารืออย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการที่รัฐบาลสหรัฐนั้นมอบการสนับสนุนทางการเงินให้แก่ NGO หลายแห่งซึ่งมีแนวทางดำเนินงานต่อต้านรัสเซียเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้นำรัสเซียและก็สงครามในยูเครนทั้งนี้รัฐบาลรัสเซียเปิดเผยชื่อหน่วยงานที่เชื่อว่าได้รับการสนับสนุนจากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐรวมถึงสถาบันอเมริกันเพื่อการศึกษานานาชาตินะครับและก็จากทางด้านในส่วนของสถาบันการศึกษานานาชาติที่เรียกกันว่าคันเจอร์วิสตาสด้วยและเรียกร้องให้สหรัฐนั้นยุติการดำเนินการดังกล่าวรัสเซียแล้วก็บอกว่ามิฉะนั้นเนี่ยรัสเซียก็จะเนรเทศนักการทูตอเมริกันที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รัสเซียและสหรัฐนั้นเนี่ยนะครับเคยเนรเทศเจ้าหน้าที่การทูตของกันและกันพร้อมทั้งปิดสถานกงสุลกันไปแล้วหลายแห่งในช่วง10 ปีที่ผ่านมาซึ่งความสัมพันธ์ทวิภาคีทั้ง2 ฝ่ายนั้นก็ตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเชิญทูตไปคุยแล้วนะครับไปบอกแล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้มีรายชื่อนักการทูตของสหรัฐเนี่ยอยู่ในมือด้วยที่บอกว่ากำลังเคลื่อนไหวในการเอาเงินไปให้ NGO เนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปเล่นงานนะครับรัสเซียในช่วงเวลาการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงปลายสัปดาห์นี้ครับจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะไปดูอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจากความเคลื่อนไหวของมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ